สวัสดีครับคลิปนี้จะแสดงการใช้งานแอป Planetary Dictionary Plus สำหรับสมาร์ทโฟนหรือมือถือ Android นะฮะอันนี้เป็นดีไซน์ใหม่เอี่ยมสีฟ้าสดใสนะฮะเมื่อเข้ามาที่ Play Store นะฮะให้คุณหาคำว่า Planetary Dictionary Plusต้องมี plus นะครับอันนี้เป็นตัวใหม่ถ้าเป็นไม่มี plus นั้นก็คือตัวเดิมนะครับซึ่งได้นำมาดีไซน์ใหม่แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันให้แล้วก็เลยเติมคำว่า plus เข้าไปจิ้มเข้ามาที่แอปนี้เลยนะครับแล้วก็กดปุ่มติดตั้งแอปนี้ออกล่าสุดวันที่10เมษายน2562เลยนะฮะอ่านรายละเอียดดูได้ตรงนี้นะครับใช้พื้นที่แค่ประมาณ 6.68 เมกะไบต์นะกดปุ่มแบ็คเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเปิดเลยนะตอนเปิดโปรแบบนี้นะครับมันจะขึ้นมาว่าเครื่องหมายเลขนี้กำลังเข้าใช้งานกรุณากรอกข้อมูลลงทะเบียนแล้วกดปุ่มยืนยันการแก้ไขข้อมูลอันนี้แสดงว่าเครื่องนี้ยังไม่เคยลงแอปนี้มาก่อนนะครับกดปุ่มโอเคก็จะมีข้อมูลบอกที่ด้านล่างหน้าจอนะครับบอกว่าผู้ผลิตนะครับเป็นรุ่นอะไรหมายเลขเครื่องอะไรนะใช้ครั้งแรกเมื่อไหร่ล่าสุดเมื่อไหร่หมดอายุการใช้งานเมื่อไหร่แล้วก็บรรทัดสุดท้ายสิทธิในการใช้งานอันนี้เขียนไว้ว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนหรือหมดอายุแล้วนะครับสำหรับท่านที่ลงใหม่ก็เอาเลยครับใส่ข้อมูลเข้าไปครับลงทะเบียนเข้ามานะครับท่านก็จะสามารถใช้งานได้30วันนะครับเป็นการแบบทดลองใช้นี่นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยันการแก้ไขข้อมูลเลยนะฮะบอกว่าเครื่องหมายเลขนี้ขอบคุณที่ลงทะเบียนกรุณาปิดแอปแล้วเปิดแอปใหม่อีกครั้งเพื่อใช้งานได้อย่างสมบูรณ์กดปุ่มโอเคไปนะครับตอนนี้ข้อมูลที่อยู่ด้านล่างหน้าจอมันยังไม่เปลี่ยนนะครับข้อมูลลงทะเบียนได้เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์แล้วเราปิดแอปก่อนนะตามที่เขาบอกมานะกดแบ็คครับแล้วก็เปิดเข้าไปใหม่นะโอเคครับรอบนี้จะขึ้นมาครบถ้วนนะครับว่าใช้งานครั้งแรกล่าสุดหมดอายุการใช้งานแล้วก็บอกสิทธิ์ในการใช้งานทดลองใช้งาน30วันนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมาแล้วนะครับถ้าท่านสนใจจะซื้อก็อินบ็อกซ์มาผู้พัฒนาได้นะครับซึ่งก็ให้ข้อมูลไว้ตามเพจเว็บประชาสัมพันธ์ของผู้พัฒนาหรือจะติดต่อมาที่อีเมลตามหน้าจอนี้เบอร์โทรนี้ก็ได้เรามาดูฟังก์ชันของการใช้งานต่อไปเลยนะฮะแท็บด้านบนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่แท็บแรกเป็น user มีรูปคนเราไปแท็บที่2ที่มีรูปจุดหรือวงกลม3จุดนะครับอันนี้เราจะป้อนสูตรนะฮะเพื่อค้นหาคำแปลนะเช่นเราต้องการทราบอาทิตย์คือ Sun หรือ SU นะฮะกดปุ่มอาทิตย์ครับ